ว่าจะได้เมืองเก่งจิ๋วไหมเอาเล่าปีก่อนอธิษฐานว่าจะมีชีวิตกลับไปเมืองเก่งจิ๋วไหมจริงๆเล่าปีก็ได้กลับที่สุนกวนอธิษฐานเนี่ยว่าจะเมืองเก่งจิ๋วคืนได้หรือไม่เนี่ยสุนกวนฟันศิราขาดโดยความจริงแต่เป็นคนระยะกันคนระเวลากันหรอกความจริงตอนสุดท้ายสุนกวนก็ได้เมืองเก่งจิ๋วคืนเป็นความจริงตามที่ตั้งใจอธิษฐานทีเดียวละสุนเขียนเห็นเล่าปีเสพสุรากับสุนกวนช้านานแล้วก็ชายตาดูเล่าปีเห็นดังนั้นก็รู้ในความคิดของสุนเขียนนะว่าควรจะต้องกลับอย่ามัวเพลินกันอยู่แกสุรานี่เลยเล่าปีก็จึงว่าแกสุนกวนว่าข้าพเจ้าเสพสุราไม่ใครจะได้มากก็จะขอลาท่านก่อนแล้วสุนกวนก็วางจอกสุราเสียแล้วก็จูงมือเล่าปีขึ้นไปบนเนินเขาริมวัดกำล้อแหละชี้ให้ชมถิ่นฐานบ้านเมืองในเมืองตองง่อเล่าปีก็ชมว่าเมืองตองง่อนี้ผู้คนมั่งคั่งสมบัติพัสถานก็บริบูรณ์เป็นเอกอยู่แล้วเล่าปีแลไปเห็นเรือน้อยแล่นไปหน้าเมืองรวดเร็วนะก็จึงว่าแกสุนกวนว่าเขาลือกันว่าชาวเมืองกังตังชำนาญในการเรือจะแจวและจะใช้ใบก็รวดเร็วพร้อมกันและว่าชาวเมืองกังปกข้างฝ่ายเหนือชำนาญในการขี่ม้าน่ะก็เห็นจริงสมคำคนทั้งปวงสุนกวนได้ฟังดังนั้นก็จริงว่าเล่าปีเจรจาทั้งนี้เยาะเย้ยนะเห็นว่าชาวเมืองกังตังชำนาญแต่การเรือท่าเดียวสุนกวนก็จึงให้ฐานไปเอาม้าที่เคยขี่มาแล้วสุนกวนก็ขึ้นขี่ม้าควบลงจากเนินเขาแล้วก็กลับควบขึ้นไปใหม่และสุนกวนก็หัวเราะเย้ยเล่าปีและพูดว่าชาวเมืองกังตังหารู้การขี่ม้าไหมสุนกวนพูดอย่างนี้เล่าปีได้ฟังดังนั้นทั้งที่วัย50นี่แหละเล่าปีค่อยฐานเอาม้ามาแล้วตนก็ขี่สุนกวนดูเหมือนกันสุนกวนก็ขี่ม้าควบตามเล่าปีลงมาจากเนินเขาจะกลับไปยังที่อยู่ราษฎรชาวเมืองทั้งปวงเห็นสุนกวนเล่าปีควบม้าตามกันมาเช่นนี้มิได้รู้ความในของท่านผู้ใหญ่ทั้งสองชาวเมืองทั้งปวงเนี่ยก็พากันยินดีคือเห็นว่าท่านผู้ใหญ่ทั้งสองปรองดองสามัคคีควบขับขี่ม้าเล่นกันเนี่ยครั้นเล่าปีมาถึงที่อยู่ละสุนเขียนกับจูล่งก็ว่าแกเล่าปีว่าให้ท่านคิดอ่านไปหานางเกียวกกโลกอ้อนวอนให้เร่งแต่งงานเสียจงได้ครั้นช้าอยู่เกลือจิวยี่จะคิดอ่านสั่งสอนสุนกวนประการใดขึ้นมาอีกการของเราจะเสียไปนี่สุนเขียนจูล่งเข้าไปกล่าวอย่างนี้เล่าปีก็รับฟังความครั้นเวลาเช้าเล่าปีก็เข้าไปหานางเกียวกกโลกนางเกียวกกโลกก็ออกมาต้อนรับขมับกันแล้วก็พาเข้าไปยังที่อยู่เล่าปีนั้นก็จริงว่าข้าพเจ้ามาอาศัยอยู่ณตึกรับแขกเนี่ยก็เปลี่ยวนักด้วยวันณที่นั้นหามิตรชิดมั่นคงไม่ซึ่งนางงอกกไทยกับสุนกวนก็มีความเมตตาแก่ข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าก็แจ้งอยู่แต่เกลือกว่าทหารและชาวเมืองทั้งปวงจะคิดร้ายเอาเนี่ยข้าพเจ้าจะอยู่ช้าไม่ได้นางเกียวกกโลดได้ฟังเล่าปีว่าอย่างนี้นี่คือวิธีเร่งให้แต่งงานเท่านั้นเองแหละนางก็จึงตอบว่าท่านอย่าวิตกเลยข้าพเจ้าจะไปว่ากล่าวนางเกียวกกโลกให้จัดแจงพิทักษ์รักษาท่านเล่าปีก็คำนับลากลับมาที่อยู่นางเกียวกกโลกก็ไปหานางงอกกไทยแล้วก็พูดว่าเล่าปีมาว่ากับข้าพเจ้าว่าจะอยู่ช้านักไม่ได้เกรงทหารและชาวเมืองทั้งปวงจะคิดอ่านทำร้ายเอานางงอกกไทยก็จึงว่าเล่าปีเป็นบุตรเขยเราผู้ใดจะอาจทำร้ายแล้วนางก็จัดแจงรับเล่าปีเข้าไปอยู่ณที่ข้างใน
คอยหาวันดีซึ่งจะกำหนดแต่งงานเหล่าปีก็จึงว่าแกนางงอกกไท่ว่าข้าพเจ้าน่ะมาอยู่ในนี้แล้วแต่จูล่งซุนเขียนคุมฐานอยู่ภายนอกสิมิได้มีผู้ใดว่ากล่าวเกลือกว่าจะไปข่มเหงราษฎรทั้งปวงเข้าจะได้ยากนางงอกกไท่ก็จัดแจงที่ให้จูล่งซุนเขียนกับฐานทั้งปวงเนี่ยเข้ามาอยู่ข้างในด้วยก็ต้องเป็นพระราชวังที่ใหญ่โตทีเดียวละก็เอาคนตั้ง300เข้ามาอยู่ด้วยได้ครั้นถึงวันดีได้ฤกษ์แล้วนางงอกกไท่ก็จัดแจงโต๊ะเรียงขุนนางทั้งปวงแต่งงานเล่าปีกับนางซุนฮูหยินตามประเพณีครั้นเวลาค่ำขุนนางทั้งปวงก็กลับไปที่อยู่นางงอกกไท่ค่อยจุดเทียน2ข้างทางตั้งแต่ที่หยุงเล่าปีไปยังตึกของนางซุนฮูหยินเนี่ยและคนนำตัวเล่าปีไปเรียกว่าส่งตัวเจ้าบ่าวละครั้นเล่าปีไปถึงตึกนางซุนฮูหยินแล้วเอาก็เดินเข้าไปในห้องเห็นหญิงคนใช้ทั้งปวงเนี่ยแต่งตัวเหน็บกระบี่เหมือนทหารจะเข้าสู้สงครามอย่างนั้นแหละแล้วก็เห็นเครื่องศาสตราวุธต่างๆแขวนไว้ที่ข้างฝาพิงไว้ที่ข้างฝามีไว้เป็นอันมากเล่าปีเนี่ยตกใจยืนตะลึงอยู่ทีเดียวหญิงชราคนหนึ่งในที่นั้นก็จึงพูดแกเล่าปีว่าท่านอย่าตกใจนักอันนางซุนฮูหยินเนี่ยแต่เล็กแต่น้อยมานะก็รักการสงครามพอใจดูทหารรำอาวุธสู้รบกันจึงฝึกสอนหญิงคนใช้รำกระบี่สู้กันด้วยเพลงอาวุธต่างๆให้ดูเล่าปีก็จึงว่าอันการรำอาวุธรบพุ่งกันนี้หาควรที่นางซุนฮูหยินจะดูไม่น้ำใจข้าพเจ้านี้คิดครั่นครามนะให้เก็บซะก่อนเถอะหญิงรับใช้คนนั้นก็เข้าไปบอกนางซุนฮูหยินนางซุนฮูหยินได้ฟังก็หัวเราะแล้วก็ว่าทำสงครามมาจนถึงอายุปานนี้แล้วเห็นเครื่องศาสตราอาวุธเข้าในยังกลัวอยู่อีกเล่านางซุนฮูหยินนะว่าอย่างนี้พูดอย่างนี้กับหญิงรับใช้แหละแล้วก็สั่งหญิงคนใช้ให้ไปเก็บเครื่องอาวุธทั้งปวงเสียหญิงคนใช้ทั้งปวงก็ชวนกันเก็บเครื่องอาวุธเหล่านั้นเสียแล้วก็เชิญเล่าปีเข้ามาอยู่ด้วยนางซุนฮูหยินครั้นเล่าปีได้มาอยู่กับนางซุนฮูหยินแล้วก็จัดแจงข้าวของเงินทองทั้งปวงให้หญิงคนใช้ทั้งปวงเป็นอันมากโดยหวังจะผูกน้ำใจไว้แล้วให้ซุนเขียนเอาเนื้อความทั้งปวงเนี่ยไปบอกแก่คงเบ้งณเมืองเกงจิ๋วให้แจ้งเป็นอันว่าเล่าปีได้นางซุนฮูหยินแล้วล่ะนางซุนฮูหยินนี่เป็นหญิงสาวที่สนใจต่อเรื่องของการต่อสู้ทีนี้เอาฝ่ายซุนกวนละซุนกวนเรียกว่าทำอย่างไรด้วยแผนการอุบายที่จิวยี่วางไว้เนี่ยทำให้ตนต้องเสียน้องสาวไปจริงๆซะแล้วเนี่ยซุนกวนก็เขียนหนังสือบอกเหตุทั้งปวงทุกประการให้ทหารเอาไปให้จิวยี่ณเมืองฉองกุนจิวยี่แจ้งในหนังสือนั้นแล้วก็เสียน้ำใจวิตกยิ่งนักก็แผนของตนเนี่ยเพียงแต่คิดขอยืมชื่อนางซุนฮูหยินมาอ้างหน่อยเดียวเท่านั้นแต่หกหลงดำเนินการซะจนกระทั่งต้องเรียกว่าฝ่ายตนเป็นฝ่ายเสียซะแล้วคือเสียนางซุนฮูหยินไปจริงๆเลยเนี่ยเนี่ยเสียรู้แพ้อุบายทั้งที่ตนคิดจะทำลายเขาเองแต่ตนเองกลับเป็นฝ่ายต้องถูกทำลายอย่างเนี้ยจิวยี่นี่เสียใจยิ่งนักทีเดียวแล้วก็วิตกด้วยก็ในที่สุดก็คิดกลอุบายอีกอย่างหนึ่งนี่
ท่านจอมอุบายคิดกลอุบายได้อีกแล้วก็เขียนหนังสือรับเป็นใจความว่าเดิมข้าพเจ้าทำการทั้งนี้หวังจะทำร้ายเล่าปีเพื่อจะได้คืนเมืองเกงจิ๋วก็เสียแก่ความคิดเขากลับเป็นคุณแก่เล่าปีไปเสียอีกจำจะคิดกลอุบายทำการสืบไปแต่เล่าปีเป็นคนมีสติปัญญาภายนอกก็ทำโอบอ้อมอารีแก่ราษฎรทั้งปวงแล้วก็ได้คงเบ้งมาเป็นที่ปรึกษาผู้ใหญ่กวนอูเตียวหุยจูล่งเป็นนายฐานเอกเห็นจะไม่เป็นน้อยอยู่ในอำนาจผู้ใดแน่ขอให้ท่านประโลมเอาใจเล่าปีไว้ให้หลงอยู่ในเมืองตองง่อจะได้ลืมคงเบ้งกวนอูเตียวหุยแล้วเราจึงคิดอ่านไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วก็จะสำเร็จโดยง่ายแม้เล่าปีกลับไปเมืองได้ก็เหมือนหนึ่งปล่อยมังกรลงทะเลก็จะเป็นศัตรูต่อไปภายหน้าให้ท่านพิเคราะห์ด้วยจงควรเถิดนี่คือใจความสำคัญของหนังสือจิวยี่ที่สำคัญยิ่งนั้นด้วยข้อความนิดเดียวที่ว่าขอให้ท่านประโลมเอาใจเล่าปีไว้ให้หลงอยู่ในเมืองตองง่อนี่ทางนี้ด้วยจิวยี่นะคิดไปถึงว่าเล่าปีเคยระหกระเหินเป็นจอมพลผู้เร่ร่อนอยู่ยากหนักหนาที่จะได้อยู่พักพิงอย่างมีความสุขเหมือนบรรดาเจ้าเมืองเขาทั้งหลายก็จะให้กวนอูเนี่ยหาทางกราบขอไปจึงให้ซุ่นกวนเนี่ยหาทางประเราประโลมเอาอกเอาใจก็คือปรนเปรอด้วยความสุขทุกประการเพื่อให้เหล่าปีติดแก่ความสุขอยู่ในเมืองตองง่อจิวยี่ใช้วิธีการนี้หนังสือเขียนเสร็จแล้วก็ส่งให้ทหารถือไปแก่ซุ่นกวนณเมืองลำซีซุ่นกวนได้รับหนังสือของจิวยี่นั้นแล้วเอาละรู้ว่าจิวยี่ให้หาวิธีการกักตัวเล่าปีไว้ให้ได้เป็นอย่างนี้ถึงไม่ใช่จะกักกุมคุมขังด้วยเรือนจำโซ่ตรวนแต่ประการใดอย่างไรก็ตามเถอะเอาความสุขทั้งหลายแหลบปรนเปรอเข้าไว้เพื่อเล่าปีติดอยู่อย่างนั้นสุนกวนแจ้งในหนังสือนั้นแล้วก็จึงเรียกหาเตียวเจียวมาปรึกษาเตียวเจียวก็จึงว่าแกสุนกวนว่าอันความคิดจิวยี่ครั้งนี้ชอบนักต้องด้วยความคิดของข้าพเจ้าขอให้ท่านก่อตึกให้เราปีอยู่นี่ให้สร้างตึกให้เลยทำเรือนหอให้ใหม่ก่อตึกให้เราปีอยู่แล้วขุดสระปลูกขุดสระน้ำปลูกบัวสร้างสวนดอกไม้จัดค่าหญิงที่รูปงามให้ใช้สอยเหล่าปีน่ะเป็นคนเข็นใจมาก่อนหาเคยได้ดีมีไหมครั้นว่าเราบำรุงให้เงินทองใช้สอยไม่อนาถรใจก็จะระเริงน้ำใจลืมขงเบ้งกวนอูเตียวหุยจริงดังจิวยี่ว่าขงเบ้งกวนอูเตียวหุยก็จะน้อยน้ำใจในเล่าปีเห็นเราจะได้เมืองเกงจิ๋วโดยง่ายขอท่านจงเร่งรัดคิดทำการตามความคิดของจิวยี่นี้เถิดเตียวเจียวที่ปรึกษาใหญ่ฝ่ายพลเรือนให้การแนะนำเช่นนี้จิวยี่ที่ปรึกษาใหญ่ฝ่ายการทหารเป็นเจ้าของแผนการนี้นี่สองที่ปรึกษาคนสำคัญแห่งกังตังมีความคิดเห็นต้องกันชะนี้แล้วมีหรือสุนกวนจะมิยินดีสุนกวนได้ฟังอย่างนี้ก็ยินดีนักสั่งให้สร้างตึกใหญ่ขุดสระน้ำสร้างสวนทำอย่างสวยงามทีเดียวกระทำเป็นอย่างดีเป็นพระราชวังอย่างดีเลยทีเดียวเท่าที่จะกระทำได้ละเสร็จแล้ว
ก็เชิญให้เหล่าปีกับนางซุนฮูหยินมาอยู่แล้วค่อยฆ่าหญิงชายและเงินทองเป็นอันมากแล้วก็จัดหญิงรูปงาม10 คนสำหรับขับรำร้องบำเรอเล่าปีทุกวันซุ่นกวนกระทำเช่นนี้สิ่งที่ซุ่นกวนกระทำเนี่ยนางงอกกไถ่ก็เห็นว่าซุ่นกวนรักใคร่เล่าปีดังนั้นก็ยินดีพลอยยินดีไปด้วยโดยไม่ได้รู้ถึงกลอุบายที่ซุ่นกวนจะกระทำการนี้แต่อย่างใดเลยนางงอกกไถ่ก็มีความยินดียิ่งนักขณะนั้นเล่าปีได้สมบัติพัสถานเป็นอันมากและก็จริงดังที่เตียวเจียวว่าคือเล่าปีเป็นคนเข็นใจอยู่มาก่อนแต่ก่อนนู้นเล่าปีมีอะไรบัดนี้ได้รับการปรนเปรยอย่างดีวิเศษยิ่งชะนี้เนี่ยเล่าปีก็เล่าปีแหละเล่าปีก็หลงละเลงไปมิได้จะคิดที่จะกลับไปเมืองเกงจิ๋วเลยภรรยาสาวน้อยวัยกำดัดซุนฮูหยินมีทั้งความงามและทั้งด้วยวัยอายุด้วยโดยทุกประการทรัพย์สมบัติพระสถานนานาประการข้าทาสหญิงชายบ่าวไพร่ชายสอยเงินทองสารพัดที่จะพร้อมเล่าปีก็หลงละเลงไปนี่แผนการนี้ใช้เวลาอย่างยาวนานทีเดียวที่กระทำต่อกันเนี่ยแผนการนี้เป็นแผนเย็นดำเนินการกันอย่างนี้เราพอกล่าวสรุปว่าแผนหนึ่งครั้งที่1คงเบ้งชนะเล่าปีได้เมียงามแล้วแต่มาบัดนี้เราดูทีว่าตัวบุคคลสำคัญคือเล่าปีนั่นแหละจะพาตัวเองหลงละเลงไปเสียแล้วติดจมอยู่ในความสุขนั้นเสียแล้วก็เป็นอันว่าแผนของฮกหลงเพลียงพล้ำแก่จิวยี่กระนั้นหรือเราต้องกล่าวไปถึงขุนพลผู้พิทักษ์ละเตียจูล่งหยุนคือจูล่งนะเมื่อเข้ามาอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีการมีงานสิ่งใดจะกระทำแต่ประการใดอย่างไรเนี่ยจูล่งก็พาฐานทั้งปวงออกไปควบมาฝึกหัดยิงเกาทันอยู่ทุกวันมิได้ขาดนี่ยังคงความเป็นทหารอยู่ตลอดเวลาไม่มีภารกิจใดๆอย่างไรก็ตามก็ฝึกหัดของตนอยู่อย่างนั้นตลอดทำเช่นนั้นอยู่ช้านานจวบจนวันเวลาย่างเข้าสู่ปีใหม่แม้แต่จูล่งเองก็เกือบจะเผลอไปเหมือนกันย่างเข้าปีใหม่ขึ้นมาแล้วก็คิดขึ้นมาถึงคำของเบ้งที่สั่งมาว่าแม้ถึงเมืองลำซีให้ฉีกหนังสือฉบับหนึ่งออกดูเอาได้ฉีกแล้วปฏิบัติการมาแล้วจนเล่าปีได้เมียงามแล้วครั้นจะเข้าปีใหม่ให้ดูหนังสือฉบับ2หนังสือฉบับ3ต่อเมื่อถึงที่อับจนจึงให้ฉีกออกดูนี่จูล่งโหวนคิดขึ้นอย่างนี้แล้วก็คิดเยอะบัดนี้เรามาอยู่นี่ก็ช้านานจนย่างเข้าปีใหม่แล้วเล่าปีเองก็หลงด้วยภรรยาสาวและสวยไม่ได้ออกมาพบพูดจากันกับเราเลยจำจะฉีกหนังสือของเบ้งออกดูจูล่งก็ฉีกหนังสือฉบับที่2ออกดูทีเดียวนี่ไงฮกหลงเขียนหนังสือนี้เหมือนกับรู้ทุกอย่างล่วงหน้าเป็นอย่างดีว่าแม้เล่าปีหลงด้วยกลซุ่นกวนและมีอะไรด้วยนางซุนฮูหยินไม่คิดอ่านจะกลับมาเมืองก็ให้จูล่ง
ลวงเล่าปีว่าโจโฉยกทัพมาตีเมืองเกงจิ๋วคงเบ้งให้กวนอูเตียวหุยออกรบต้านทานเป็นสามารถกองทัพโจโฉก็ยังหากลับไปไม่ถ้าเห็นว่าเล่าปียังมีอาลัยด้วยภรรยาอยู่ก็ให้เล่าปีบอกเนื้อความซึ่งจิวยี่กับซุ่นกวนทำกลอุบายเนี่ยให้นางซุนหูหยินฟังถ้านางซุนหูหยินเป็นคนมีน้ำใจสัตย์ซื่อก็จะมาด้วยเล่าปีเป็นมั่นคงนี่ไงหกหลงคงเบ้งเขียนหนังสือสั่งไว้ก่อนที่การนี้จะเกิดเขียนสือสั่งไว้ก่อนที่เรื่องนี้จะเกิดจุลงฉีกสือออกอ่านรู้ความแล้วอย่างนี้คงเบ้งให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จุลงแจ้งในหนังสือนั้นก็รีบเข้าไปหาเล่าปีทีเดียวครั้นไปถึงประตูตึกก็หญิงคนใช้เข้าไปบอกแกเล่าปีว่าจุลงมาหาเป็นการร้อนเล่าปีได้ฟังก็ออกมาหาจุลงก็ทำตามหนังสือที่คงเบ้งสอนไว้แล้วคือทำเป็นตกใจแล้วก็ว่าแกเล่าปีว่าท่านมาอยู่ได้ความสุขลืมเมืองเกงจิ๋วแล้วหรือเล่าปีก็ถามว่าเหตุใดท่านจึงตกใจเข้ามาอย่างนี้จุลงก็บอกเนื้อความตามหนังสือที่คงเบ้งสอนไว้แหละว่าโจโฉยกทัพมาแล้วคงไม่ให้กุนอูเตียวหุยออกสู้รบกันอยู่ก็ยังหาแพ้หาชนะกันไม่นี่เราปีฟังก็จริงว่าเช่นนั้นเราจะต้องปรึกษากับนางซุนหูหญิงก่อนนี่ไงลักษณะของสามีเช่นนี้ก็ต้องเรียกว่าสามีที่ดีละมีงานอันใดที่สำคัญยิ่งใหญ่ก็ต้องปรึกษาสามีปรึกษากับภรรยาดูก่อนจูลงได้ฟังก็จริงว่าท่านจะปรึกษาเนี่ยก็เห็นว่านางซุนหูหยินน่ะจะไม่ให้ไปท่านอย่าให้นางรู้เลยเวลาค่ำวันนี้เราพากันรีบหนีไปเถอะจะได้ช่วยคงเบ้งคิดอ่านสู้รบกับโจโฉเล่าปีก็คือยังพะวักพะวงอยู่เล่าปีก็จริงว่าจูลงท่านกลับไปก่อนเถอะเราจะตรึกตรองดูก่อนจูลงก็คำนับลาเล่าปีกลับไปที่อยู่เป็นอันว่าจดหมายฉบับที่2หรือสั่งการฉบับที่2ของคงเบ้งเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะแก้กลที่เหล่าปีถูกปรนเปรอด้วยความสุขนั้นได้หรือไม่เอาละจุลงกลับไปแล้วเหล่าปีก็กลับเข้าไปข้างในก็แกล้งทำเป็นร้องไห้นี่ไงท่านชำนาญอยู่ในการเนี้ยก็แกล้งทำเป็นร้องไห้หวังจะให้ภรรยาถามนางซุนหูหยินเห็นเล่าปีร้องไห้เนี่ยนางก็ถามมาสิท่านเป็นทุกข์สิ่งใดจึงร้องไห้เล่าปีก็แกล้งบอกว่าข้าคิดวิตกถึงบิดามารดาเมื่อชีวิตยังอยู่ก็ยังไม่ได้แทนคุณครั้นหาบุญไม่แล้วก็ไม่ได้บูชาเหมือนคนไม่ได้มีกตัญญูข้ามาอยู่กับเจ้าก็ช้านานจนเข้าปีใหม่แล้วคิดวิตกรำลึกถึงคุณบิดามารดาจึงไม่มีความสบายเราปีพูดอย่างนี้แต่นางซุนหูหยินนี้เป็นสตรีสาวแต่ฉลาดนางก็จึงพูดขึ้นว่าท่านอย่าลวงข้าพเจ้าเลยเนื้อความซึ่งจูล่งมาบอกท่านนั้นข้าพเจ้าก็ได้ยินอยู่แล้วท่านใครจะกลับไปเมืองเกงจิ๋วโดยเร็วเหตุใดจึงมาบอกข้าพเจ้าดังนี้เรานี่นางซุนหูหยินนี่กล่าวได้ประการหนึ่งทีเดียวเราว่านางเป็นยอดหญิงทีเดียวต้องเรียกว่านางก็คอยสดับรับฟังการทุกอย่างทุกประการนะและจูล่งเข้ามาพบกับเล่าปี
สามีต่างวัยของนางเนี่ยนางก็ย่อมใส่ใจที่จะต้องให้ได้รู้ข้อความที่เขาพูดจากันน่ะและนางก็รู้ก็จึงบอกกับเล่าปีเช่นนี้เล่าปีก็อ้ำอึ้งทีเดียวก็จึงพูดว่าเมื่อเนื้อความนั้นเจ้าได้แจ้งแล้วก็ดีแล้วถ้าแม้นข้าไม่กลับไปเมืองเกงจิ๋วก็จะเป็นอันตรายคนทั้งปวงก็จะหัวเราะเยาะว่ามาหลงด้วยภรรยาสวยจนเสียเมืองแก่โจโฉแต่ครั้นจะไปณบัดนี้เราก็ให้มีความอาลัยถึงเจ้ายิ่งนักจึงร้องไห้นางซุนหูหยินนั้นก็จึงพูดว่าตัวข้าพเจ้าเป็นภรรยาก็สิทธิ์ขาดอยู่แก่ท่านแม้ท่านคิดอ่านประการใดข้าพเจ้าก็จะตามทุกประการเล่าปีก็จริงว่าเจ้าว่านี้ก็ชอบแต่กลัวมารดาเจ้ากับซุ่นกวนพี่ของเจ้าสิเขาจะไม่ให้ไปแม้เจ้ามีความเมตตามิให้ข้าต้องเจ็บอายแก่คนทั้งปวงแล้วก็คอยอยู่ก่อนให้จงดีเถอะข้าจะต้องรีบกลับไปเมืองเกงจิ๋วก่อนจะได้คิดอ่านสู้รบกับโจโฉแล้วเล่าปีก็ทำเป็นร้องไห้นี่นะครับนี่จากฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนระบุความนี้ไว้ชัดแจ้งเลยแล้วเล่าปีก็ทำเป็นร้องไห้คือใช้วิชาติดตัวที่ดีอยู่ดีแหละนางซุนหวินก็ปลอบโยนสามีผู้สูงอายุว่าท่านอย่าทุกข์ร้อนไปเลยข้าพเจ้าจะไปอ้อนวอนบอกลามารดาเสียก่อนก็เห็นจะยอมให้ไปกับท่านเล่าปีก็จริงว่าถึงมารดาเจ้าจะยอมให้ไปแล้วถ้าแม้นซุ่นกวนไม่ยอมให้เจ้าไปล่ะเจ้าจะคิดอ่านประการใดนางซุนหวินก็จริงว่าข้าพเจ้าจะไปลามารดาว่าถึงปีใหม่วันตรุษท่านจะต้องไปเส้นไหว้บิดามารดาณชายทะเลข้าพเจ้าจะลาไปด้วยแม้มารดาอนุญาตแล้วเราก็พากันหนีไปอย่าให้ซุ่นกวนได้ทันรู้นี่นางซุนหูหยินบอกกล่าวชะนี้เราปีได้ฟังแล้วก็มีความยินดีก็ว่ากับนางซุนหูหยินผู้ภรรยาตนเนี่ยว่าไม่เสียทีที่ข้ารักใคร่มีอะไรต่อเจ้าแม้เจ้าแก้ไขได้ครั้งนี้ถึงจะตายข้าก็จะไม่ลืมคุณเจ้าแล้วเล่าปีนั้นก็ให้เรียกหาจูร่งเข้ามาเมื่อจูร่งเข้ามาเล่าปีก็สั่งทีเดียวว่าถึงวันตรุษให้คุมฐานทั้งปวงออกไปพร้อมกันไปคอยท่าเราณทางหลวงนอกเมืองเรากับนางซุนหูหยินจะทำกลอุบายพากันหนีไปท่านจงเตรียมการไว้ให้พร้อมนี่เราปีสั่งการชนี้จูร่งน่ะยินดีนักทีเดียวรับคำแล้วก็คำนับลาออกไปจัดแจงการตามที่เราปีสั่งขณะนั้นนี่หมายถึงศักราชวันเดือนปีแล้วว่าขณะนั้นพระเจ้าเวียนเตเสวยราชสมบัติได้16 ปีเป็นตรงกับปีพุทธศักราช744เป็นวันตรุษเป็นตรุษวันแรกสุนกวนก็แต่งโต๊ะเลี้ยงขุนนางและทหารทั้งปวงเหล่าปีกับนางซุนหูหยินได้พากันเข้าไปหานางงอกกไทยเรียกว่ามารดาแห่งกังตังเถอะนะครับเพราะว่านางงอกกไทยนี่มีอำนาจเหนือซุ่นกวนแต่ความจริงเป็นอำนาจโดยคุณงามความดีที่นางมีต่อซุ่นกวนเองหรือต้องกล่าวกลับกันอีกนิดนึงว่าเพราะซุ่นกวนเป็นบุตรที่ดีนางงอกกไทยถึงจะเป็นมารดาเลี้ยงเรียกว่าแม่ม้า
เลี้ยงดูสุนกวนด้วยดีสุนกวนก็มีกตัญญูกตเวทีต่อนางด้วยดีเชื่อฟังถ้อยคำโดยทุกประการนะจึงได้รับอีกฉายาหนึ่งว่ามารดาแห่งกลางตังคือนางงอกกไทยเราปีกับนางซุนหูหญิงเข้าไปคำนับนางซุนหญิงก็พูดว่าเล่าปีคิดถึงบิดามารดาคณาญาติทั้งปวงอันหาบุญไม่แล้วซึ่งฝังศพไว้ณเมืองตุ้มกวนก็จะขอลาท่านไปเส้นศพที่ชายทะเลแต่พอเป็นเหตุตามธรรมเนียมข้าพเจ้าก็จะขอลาไปด้วยนี่คือเพียงแค่ว่าจะไปเส้นศพเคารพศพที่ชายทะเลเท่านั้นแหละนางงอกกท่าได้ฟังชนิดก็จริงว่าทั้งนี้เป็นประเพณีรู้จักคุณบิดามารดาอันหนึ่งตัวเจ้าก็ยังหาได้คำนับบิดามารดาของสามีเจ้าใหม่เมื่อจะไปก็ตามเถอะนี่มารดาแห่งกังตังงอกกท่ายอนุญาตนางซุนหูหญิงก็มีความยินดีคำนับมารดาแล้วกลับมาที่อยู่ก็จัดแจงทีเดียวจัดแจงเงินทองสิ่งของที่ดีใส่ไปในรถเราปีก็ขึ้นมาให้นางซุนหูหยินเนี่ยขึ้นรถพร้อมกับข้าหญิงคนใช้ที่สนิทออกจากเมืองลำคีไปตามทางซึ่งได้สัญญานัดหมายกับจูร่งให้ไปคอยอยู่นะครั้นจูร่งเห็นเล่าปีกับนางซุนหูหยินออกมาแล้วทีนี้ก็มีความยินดีก็คุมฐานทั้งปวงนะเข้าป้องกันรักษาไปคือทหารที่เราปีนำมาด้วยจากเก่งจิ๋วเป็นอันว่าขบวนหนีได้เริ่มขึ้นแล้วฝ่ายสุนกวนและขุนนางทั้งปวงเสพสุรากันอยู่จนเวลาเย็นดังกล่าวแล้วนี่เป็นตรุษวันแรกสุนกวนแต่งวันแรกสุนกวนแต่งวันแรกสุนกวนแต่ง